วัสดีครับและนี่คือจักรยาน DIY จักรยานคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกำลังขับของมอเตอร์ DC 250 วัตต์สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ 40-50 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง1ครั้งด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 36 โวลต์ 15.6 แอมป์ 655 วัตต์และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของจักรยานคันนี้และต่อไปก็ไปดูการทดลองจักรยานคันนี้จะทดลองวิ่งขึ้นเนินนะครับแล้วก็ทดลองวิ่งในระยะทางไกลๆนะครับดูว่าจักรยานที่ผมสร้างขึ้นมาตัวนี้นะครับเขาจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ไปดูครับยอดครับในระยะทางที่ผมขับมานะครับเป็นระยะทางประมาณ10กิโลนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 20-25 นาทีนะครับแล้วก็ความสามารถในการขับเคลื่อนนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ25กิโลเมตรถึง30กิโลเมตรนะครับที่เขาสามารถทำได้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับวิ่งระยะทางไกลๆก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับจักรยานที่ผมได้สร้างขึ้นมาแล้วสำหรับนะมอเตอร์ที่ผมได้ทำการติดตั้งนะครับชุดขับเคลื่อนจักรยานคันนี้นะครับกำลังขับนะครับอยู่ที่250วัตต์นะครับแล้วในอนาคตนะครับผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ให้เขามีกำลังขับที่มากขึ้นแล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้เร็วมากขึ้นนะครับก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดๆไปได้และใครนะครับสนใจอุปกรณ์นะครับที่ผมสั่งซื้อมาในการประกอบหรือสร้างจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรืออุปกรณ์ในการประกอบหรือสร้างรถไฟฟ้าคันนี้ได้สำหรับการทดลองจักรยานไฟฟ้านะครับที่ผมได้สร้างขึ้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ